วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันว่างของพายนะคะวันนี้พายก็เลยอยากจะทำอะไรตามใจตัวเองนิดนึงวันนี้ทำอะไรดีนะแหมถ้าเป็นสาวๆนะคะก็คงอยากจะไปช้อปปิ้งใช่ไหมใช่แล้ววันนี้พายจะพามาช้อปปิ้งกันค่ะวันนี้นะคะพายอยู่ที่เทอร์มินอล21นะคะพายมีร้านนึงนะคะที่เพื่อนเพิ่งแนะนำมาเมื่อวานว่าเขามีทั้งกระเป๋ารองเท้าเครื่องประดับนะคะแบรนด์เนมแท้จากญี่ปุ่นใช่แล้วร้านที่พายกำลังจะบอกก็คือร้านเอ็กโคริงนั่นเองอยู่ที่ชั้น3นี้นะคะกำลังถึงชั้น3แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าร้านนี้นะคะเขาจะมีทั้งรองเท้ากระเป๋าเครื่องประดับนะคะแบรนด์เนมแท้จากญี่ปุ่นที่แบบว่าราคาไม่แพงเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะร้านน่าจะอยู่ทางนู้นเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะนี่ค่ะถึงแล้วนะคะร้านเอโคริงค่ะของแท้นะคะจากญี่ปุ่นแถมราคาไม่แพงด้วยดูสิคะกระเป๋าเยอะแยะมากมายเลยตื่นเต้นมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะแต่กระเป๋าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเลือกไม่ถูกเลยมีใบนี้ก็น่ารักเข้ากับไผ่ไหมราคาไม่แพงด้วยแถมสภาพดีสุดๆคิดก่อนใบนี้แล้วกันเอาใบนี้ใบหนึ่งนะคะแล้วก็นี่ชาแนลใบนี้ก็สวยว้ายน่ารักจังเลยอ่ะเข้ากับซัมเมอร์มากๆเลยนะคะใบนี้โอ๊ยเข้ากับชุดด้วยเลิศมากๆตอนนี้กำลังมาแรงนะคะสีสดๆแบบนี้เข้ากับซัมเมอร์สุดๆนะคะสรุปเอาใบนี้อีกใบหนึ่งแล้วกันจัดไปนอนๆนะคะ2ใบวันนี้พอแค่นี้ก่อนละกันวันหลังนะคะสัญญาว่าจะมาจัดเพิ่มแน่นอนสำหรับใครที่สนใจกระเป๋าสวยๆคุณภาพดีๆนะคะจากญี่ปุ่นแบรนด์แท้จากญี่ปุ่นแบบนี้นะคะก็มากันได้เลยนะคะที่ร้านเอโคริงนะคะที่นี่เขาก็มีกระเป๋าให้เลือกละลานตามากรับรองว่าเข้ามาแล้วไม่อยากจะออกไปเลยแน่นอนค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่โปรโมชั่นดีๆนะคะของทางร้านใจดีมากๆเลยนะคะให้ส่วนลดไปเลยทันที 10% นะคะสำหรับคนที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะเพียงแจ้งนะคะว่าคุณได้รับชมคลิปนี้จากที่ไหนนะคะหลังจากนั้นก็รับส่วนลดไปเลยทันทีเพียง10ท่านแรกเท่านั้น10ท่านแรกนะคะย้ำว่า10ท่านแรกเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ไม่อยากจะพลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ก็รีบมากันเลยสามารถมาจับจ่ายใช้สอยได้นะคะที่ร้านเอโคริงนะคะสาขาเทอร์มินอล21และสาขาสยามสแควร์ซอย2ที่นี่เขาก็มีให้เลือกได้นะคะก็ไปกันได้เลยสาขาที่สะดวกนะคะใช่แล้วใครที่สนใจอยากจะได้กระเป๋าสวยๆแบบนี้นะคะก็ไม่อยากให้พลาดเลยค่ะที่นี่ของเขาดีมีคุณภาพจริงๆเลยค่ะจากญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นตอนนี้ภายสบายใจแล้วนะคะเสียเงินแล้วได้กระเป๋าสวยๆไป2ใบแบบนี้วันหลังรับรองว่ามาอีกแน่นอนแต่วันนี้สบายใจแล้วขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย